สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กกล้วยหอมเจค่ะเค้กกล้วยหอมสูตรนี้ไม่ใส่แป้งสาลีไม่ใส่ไข่และไม่ใส่เนยไม่มีส่วนผสมของนมวัวเนื้อนุ่มฉ่ำอร่อยและมีประโยชน์ค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้นะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะมาบดกล้วยก่อนค่ะใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมปริมาณ250กรัมค่ะบดแค่พอหยาบนะคะจากนั้นค่ะก็ให้ใส่น้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยประมาณ1/2 ช้อนชาค่ะน้ำมะนาวจะช่วยให้กล้วยไม่ดำค่ะจากนั้นค่ะเราจะนำข้าวโอ๊ตไปปั่นให้ละเอียดค่ะจากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะที่แห้งและสะอาดที่เตรียมไว้นะคะใส่ผงฟูและเกลือลงไปค่ะเสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันพักส่วนของข้าวโอ๊ตไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะมาเริ่มผสมกันเลยนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะตามด้วยนมใช้เป็นนมถั่วเหลืองรสงาดำนะคะถ้าเพื่อนๆจะใช้รสอื่นก็ได้ค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายนะคะพอน้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่กล้วยค่ะใส่กล้วยที่เราบดไว้ในขั้นตอนแรกนะคะใส่ลงไปในส่วนผสมค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันพอคนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตค่ะข้าวโอ๊ตที่เราปั่นแล้วก็ผสมไว้นะคะใส่ลงไปในส่วนผสมค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะในขั้นตอนนี้ใครอยากจะใส่ธัญพืชเพิ่มเข้าไปก็สามารถใส่ได้นะคะคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์วงลีขนาด1 ปอนด์นะคะทาน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ค่ะแล้วก็วางกระดาษไขรองอบลงไปจากนั้นเทส่วนผสมลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะท็อปปิ้งด้านบนด้วยกล้วยสไลด์บางนะคะตามด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะหรือว่าใครจะใส่ธัญพืชอย่างอื่นด้วยก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบเลยนะคะจากนั้นก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่างอุณหภูมิ180องศานะคะโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาประมาณ 55-60 นาทีนะคะพอเค้กสุกแล้วเราก็จะนำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เค้กเย็นเราก็จะมาตัดดูนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะแล้วก็ฉ่ำค่ะรสชาติหวานกำลังดีนะคะถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็สามารถปรับที่น้ำตาลได้นะคะเค้กกล้วยหอมสูตรนี้เป็นสูตรเจนะคะไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมวัวและไม่ใส่เนยค่ะอร่อยทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ